ทีคนเดินเยอะที่เราที่ริมทะเลครับบรรยากาศดีมากครับก็จะมีหนุ่มๆสาวๆมาเที่ยวตรงนี้เยอะแยะครับดูจากบรรยากาศรอบนี้ครับตรงนี้เราจะเห็นมาเป็นคู่ก็มีคนก็มากันแบบครอบครัวมาเที่ยวกันตรงนี้เดี๋ยวเราเดินดูไปรอบๆแถวนี้ครับอาหารนกแล้วเราจะไปให้อาหารนกนางนวลกันนะที่ยอดเขานู้นนะฮะชุบโอเคโอ้แมนยัมชุบโอ้โหชุบโอ้โหเร็วมากบรรยากาศสุดยอดมากครับทะเลอินชอนมีทางเดินเล่นริมทะเลมีสวนสนุกมีอาหารการกินสะดวกสบายมากที่นี่เรียกว่าวอนมิโดเพลงลูกกรุง ตรงจุดนี้นะจะเป็นร้านน้ำพุ
เที่ยวว่าไงจังหวะถึงเลยโอเคที่ยอดเขาทางพระอาทิตย์ดวงกลมสีส้มนะเป็นบรรยากาศคิวๆตอนโคเพลนแสงสีก็ได้เมื่อกี้